ย้อนไปประมาณ4ปีที่แล้วมั้งประมาณปี59 60ประมาณนี้ประมาณ 3-4 ปีครับก็ไปอ่านเจอนิยายเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องนิทานพันดาวพออ่านจบแล้วก็แบบความรู้สึกหลังจบคือมันทำงานกับเราทันทีว่าแบบเรื่องนี้ควรเป็นซีรีส์แล้วก็นับรวมเวลาก็ผมว่ามากกว่า3ปีอะครับที่เรารอเวลาที่เหมาะสมด้วยหลายๆอย่างการตามหาคาแรคเตอร์ที่ใช่รอเวลาที่ตัวเองจะพร้อมรอเวลาที่องค์ประกอบหลายๆอย่างมันเหมาะที่จะนำเสนออะไรเงี้ยความยากในการทำซีรีส์เรื่องนี้เหรอองค์ประกอบแรกคือนักแสดงเนาะอย่างที่รู้ว่าคาแรคเตอร์หัวหน้าภูกับภูเทียนนะมันไม่ใช่วัยรุ่นธรรมดามันไม่ใช่รุ่นพี่รุ่นน้องที่เราจะเจอได้ตามมหาวิทยาลัยในกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเอาละหัวหน้าภูในจิม MTV เองเราก็มองหาว่าใครที่จะเหมาะสมกับบทนี้บ้างเนาะซึ่งด้วยรูปลักษณ์ภายนอกมันมีไม่กี่คนนะครับที่สวมบทเจ้าหน้าที่ป่าไม้หัวหน้าป่าไม้แล้วมันจะเชื่อได้อะไรเงี้ยครับก็จริงๆคนที่เล็งๆไว้หนึ่งในนั้นก็คือดิเอิร์ธเนาะเราก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เอิร์ธน่าจะต้องพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักแสดงกับบทบาทอะไรที่มันยากสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยครับหัวหน้าภูผาครับผมเป็นคนนิ่งๆครับดุครับแล้วก็สามารถดูแลทุกคนได้แล้วก็พูดน้อยต่อยหนักคือบทของภูผาเนี่ยมันโตก็จริงแต่ข้างในเขาดูเป็นคนอบอุ่นนะฮะแล้วก็เราอยากที่จะเข้าใจเขามีคนบอกว่าภูผาแล้วก็ตัวเอิร์ธมันมีความคิดอะไรที่มันคล้ายๆกันคือพี่ออฟเขาก็มีภาพของเขาภาพของภูผาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีภาพของเราซึ่งตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันเนี้ยต้องบางทีเราก็ต้องมาแบบจับเข่าคุยกับพี่ออฟว่าแบบผมมองเป็นอย่างนี้เราต้องทำการบ้านทุกๆวันตอนถ่ายผมก็ยังทำการบ้านอยู่นะมันต้องคอนโทรลให้ได้เราต้องคีปคาแรคเตอร์ให้เป็นภูผาได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่าพวกเราทุกคนถึงได้อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อเก็บรักษามันไว้ตัวต่อไปคือครูเทียนจริงๆแล้วว่าครูเทียนหามาเยอะมากคือพิจารณาจากน้องๆในค่ายก่อนมากกว่า10คนนะครับที่ต้องมาแคสติ้งบทนี้จนแบบก็ยังไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยก็มาเจอมิกพอลองแคสติ้งมิกดูก็มันไม่ใช่คนที่เราชอบที่สุดนะอันนี้ต้องบอกเลยแต่ว่ามันเป็นคนที่เฮ้ยมันมีอะไรน่าสนใจวะมันเป็นเทียนในแบบที่เราไม่ได้คาดหวังมาก่อนอะไรเงี้ยครับเทียนก็จริงๆแล้วตอนแรกก่อนที่เขาจะได้รับการผ่าตัดหัวใจเขาจะเป็นคนประมาณแบบดื้อๆหน่อยเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เห็นคุณค่าของชีวิตแต่ว่าหลังจากที่เขาได้ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจนะครับเขาก็ได้ไปเป็นครูอาสาได้ไปเรียนรู้ชีวิตบนดอยได้ไปเห็นวิถีชีวิตแล้วก็การใช้ชีวิตจริงๆแล้วก็ได้เห็นคุณค่าของตัวเองนะครับบทแรกที่ผมเห็นเลยใช่ไหมพี่ผมเห็นบทที่เขาพูดว่าผมไม่ใช่เมียคุณนะ ผมจำได้เลยว่าคือบทที่ผมต้องเอามาแคสผมว่าผมไม่ใช่เมียคุณนะแล้วก็เราคิดตอนแรกตอนที่มาวันแรกเลยก็แบบคิดตั้งแต่ตอนเห็นบทแล้วว่าบทนี้จะพูดยังไงให้มันดูแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่เมียคุณนะ ผมไม่ใช่เมียคุณนะผมไม่ใช่เมียคุณเว้ยบ้าแล้วอย่าปั่นกูนะให้เจ้าบ้าผมไม่ใช่เมียคุณนะดีนะกดดันครับผมคือบทมันก็ยากสำหรับผมอยู่แล้วผมก็เป็นนักแสดงใหม่แล้วก็พอมีคนคาดหวังกับเรามากๆเราก็ไม่อยากให้เขาผิดหวังอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมาเหมือนแบบเราเริ่มเข้าใจอะไรสักอย่างผมรู้สึกว่าผมคลิกกับตัวละครนี้ตั้งแต่อ่านบทแล้วอะเพราะว่ามันแบบมันคล้ายๆเราหรือว่ามันมีอะไรสักอย่างที่บอกว่าเขาคล้ายๆกับเราอะไรเงี้ยพอเล่นมันก็รู้สึกเล่นเทค1เทค2เทค3เทค4มันก็เริ่มซึมเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าเทคท้ายๆอะเราอินกับคาแรคเตอร์นี้ไปเลยครับหัวหน้าครับนี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับพอแคสติ้งมาได้คู่นี้เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างโชคดีเนาะโชคดีตรงที่เรามารู้ทีหลังว่าน้องเขามีแบ็คกราวด์ร่วมกันมาครับก็คือเขารู้จักกันมาก่อนแบบนานมากแล้วอะนานก่อน
ก่อนที่จะเข้าวงการอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสนิทสนมกันประมาณหนึ่งเนาะการทำงานกับมิกก็พอเราจูนเรื่องนี้เขาพร้อมที่จะโดดลงเรือลำเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแบบอย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชมทั้งคู่คือใจสู้มากไม่ว่าจะให้ทำอะไรก็แล้วแต่กระโจนลงแบบสุดตัวเลยอะคือเราสองคนรู้จักกันมานานแล้วพอได้มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเดิมใช่ไหม ใช่ครับก็บางเรื่องที่เราแบบต้องจูนต้องปรับในเรื่องของคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีมันก็ต้องมีการคุยกันแต่มันคุยกันภาษาเดียวกันอ่ะคุยกันได้ง่ายขึ้น ใช่ครับผมครับคุยก่อนนอนเราจะมีการต่อบทแล้วก็ดิสคัทว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างใช่แล้วก็มีปัญหาตรงไหนบ้างข้อดีของวันนี้มันคืออะไรวันแรกของการไปถ่ายที่เชียงรายคือวันนี้มันไม่ได้เลยคือไม่ได้มันยังจูนไม่ติดเลยแต่พูดว่ามิกเราสองคนพรุ่งนี้เป็นวันของมิกเป็นวันของมิกแล้วพอถึงวันพรุ่งนี้จริงมิกร้องไห้ซีนเช้าพี่ร้องไห้ซีนเย็นต่างคนต่างร้องไห้แล้วหลังจากนั้นก็เลยคุยกันว่าเราจะไม่พูดว่าเป็นวันของมิกใช่เราแค่จะพูดว่าสู้ๆนะทำต่อไปให้ดีที่สุดรู้สึกว่าเคมีเขาเข้ากันไปหมดเลยจริงๆตั้งแต่วันที่มารีวิวบทแล้วเราก็แบบเขานั่งข้างกันเนาะแล้วก็จะนั่งถัดๆออกมาก็โอ้โหขนาดอ่านบทยังแบบยังฟินขนาดเนี้ยคู่พี่กับมิกอะครับน่ารักจริงๆผมชอบตอนเขาตีกันอะมันเป็นอะไรที่แบบมันน่ารักอะสองคนนี้เขาช่วยกันตลอดเลยนะแบบตอนถ่ายทำหรือว่าตอนที่เลิกกองแล้วเวลากลับมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมานั่งต่อบทให้กันหรือว่าแบบให้กำลังใจกันตลอดเราเห็นทุกวันเห็นทุกครั้งที่ไปถ่ายเลยแบบเขาซัพพอร์ตกันดีมากๆส่วนนักแสดงคนอื่นๆอ่ะเราก็เพิ่งรู้ว่าพอตอนที่แบบพอเราเลือกมาเฮ้ยทุกคนมันมีแบ็คกราวด์อยู่ภาคเหนือ กันมาหมดเลยเหมือนเราเลือกเด็กที่อยู่เหนือในค่ายมาใช้งานกับหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมนต์แชมป์เข้าตังเดรกอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าทุกคนพูดเหนือพูดอะไรได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆถ้าไม่มีทอฝันก็จะไม่มีเรื่องทั้งหมดเพราะว่าเราความต้องการของเราอันยิ่งใหญ่เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากจนมันส่งไปถึงครูเทียนที่ได้รับหัวใจของเราไปเหมือนเขาได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเขาเองโตขึ้นน่าคิดว่าแบบเนี่ยมันส่งต่อจากทอฝันไปถึงครูเทียนแล้วทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆอะค่ะตุลนะครับก็จะเป็นเพื่อนซีของเทียนเลยฮะคือมองตาคือเรารู้ใจแล้วคือมึงไม่ต้องพูดหรอกแต่แค่มึงสื่อสารด้วยแบบสีหน้าคือกูรู้แล้วว่ามึงรู้สึกยังไงอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ตัดสินใจของเทียนเลยครับตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นโรคหัวใจครับแล้วก็ตอนที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็ตอนที่เทียนเนี่ยหนีขึ้นไปผจญภัยอยู่บนดอยครับความเป็นตุลนะครับมันใกล้เคียงกับชีวิตของไว้มากครับผมเลยคิดว่าพี่ออฟเขาเลือกคนถูกนะฮะลองเทเนี่ยเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านที่ผาปันดาวครับการได้เป็นลองเทนะครับก็เหมือนได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวบ้านออกมาให้ทุกคนได้เห็นครับพวกวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้ครูสีเทียนด้วยเป็นเพื่อนสนิทของภูผาครับแต่เราจะไม่ได้อยู่ในแก๊งเดียวกับเขาแก๊งนี้จะเป็นแก๊งพวกสายบู๊เป็นแบบเจ้าหน้าที่ไปส่วนผมจะเป็นหมอครับเราต้องยกตัวเองจากที่เราอายุแค่26ให้มันขึ้นไปมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเราห่างไกลกับคำว่าหมอมากผมก็ไปดูมาเลยว่าไอ้แพทย์อาสาเนี่ยมีต้องใช้อะไรบ้างสอบต้องอายุเท่าไหร่มีอะไรที่เราต้องเรียนบ้างครับหลังเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งอเมริกันไทยนะครับที่โตขึ้นในหมู่ดอยครับเป็นลูกน้องภูผาด้วยเป็นแบบมือซ้ายเงี้ยสายลุยสายไฟเตอร์ให้ครับเป็นคอยสายซัพพอร์ตพูดงี้ดีกว่าเป็นสายซัพพอร์ตครับแล้วก็เป็นลูกน้องของไอ้ช่างครับผมสวัสดีครับผมชื่อแชมป์ณัฐรัตน์ครับผมก็รับบทในซีรีส์นิทานพันดาวนะครับเป็นช่างยอดครับช่างยอดน่าจะเป็นคนที่โตที่สุดละเป็นตัวสร้างสีสันสร้างความฮาสร้างมิติสร้างความรำคาญให้กับตัวละครแต่ละหลายๆตัวในเรื่องครับคือผมก็เป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วคือทุกอย่างเนี่ยมันคือตัวผมแต่แค่ไอตัวช่างยอดเนี่ยมันแก่กับผมแค่นั้นเองโอ้ยเดี๋ยวครูปิ๊กมาก่อนเดี๋ยวผมจะถามมึงนะครับไม่ต้องผมชอบกินแล้วกูเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว
การเตรียมทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่ตอนมันถ่ายจริงมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดไว้ช่วงเวลานั้นนะผมคิดว่าแบบหูแตกแน่ๆเลือดออกหูแน่ๆคือผมแบบหงายหลังไปเลยทั้งที่ในคิวแบบมันต้องเป็นหมอบตอนนั้นแล้วใจเรารู้สึกว่าเราเหมือนจะไม่ไหวแต่ก็ต้องกัดฟันถ่ายให้จนจบซีนนั้นกลัวตายด้วยครับวันนี้คือจำไปจนตายจริงๆ แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมเห็นคุณค่าในชีวิตมากขึ้นก็คือผมแบบหมดสติลงไประหว่างซีนอะไรเงี้ยถ้าตื่นขึ้นมาก็แบบเหมือนมันช็อกอยู่อะไรเงี้ยผมเห็นคนแบบเขาอยู่ข้างๆผมใช่ปะแล้วเขาก็แบบเป็นห่วงผมขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมเราก็ควรที่จะบอกคนอื่นแล้วแบบพี่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสบายหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเมื่อกี้ผมเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆมันอาจจะกระทบกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยมันลำบากแทบทุกอันบางทีก็จะเป็นโคลนเหนอะหนะบ้างบางทีก็จะขึ้นไปยากบ้างเดินไกลเหนื่อยบ้างที่เราถ่ายไม่มีไฟครับไม่มีไฟไปถึงแต่พี่ที่อยู่แบบไฟอะไรเงี้ยเขาก็จะโยงไฟขึ้นไปเขาต่อไฟขึ้นไปในจุดที่ไม่มีไฟเลยเรากินข้าวกันแบบใช้ไฟฉายช่วยเราสนิทกันเพราะว่าเราต้องนั่งใกล้ๆกันเพราะว่าข้างบนมันอากาศหนาวมากแต่สุดท้ายแล้วมันก็พอมองย้อนกลับไปมันก็เป็นแบบสิ่งที่ลำบากที่ดีครับเป็นความลำบากที่น่าจดจำซีนที่พีคๆสำหรับผมอีกซีนหนึ่งน่าจะเป็นซีนอาบน้ำครับเพราะว่า อาบน้ำตอนเช้ามากในอุณหภูมิ9 องศาคือเลขตัวเดียวคือมันหนาวมากทีมอาร์ตก็เลยไปต้มน้ำให้แต่มันก็ยังหนาวอยู่ดีเพราะว่าน้ำที่เขาต้มมาคือมันก็ไม่ร้อนมากเลยด้วยเวลาด้วยที่ต้องถ่ายแล้วอะไรเงี้ยขันแรกคือแบบแข็งมากเทคแรกอะไรเงี้ยพอขันต่อไปก็ดีขึ้นครับแล้วก็มันต้องแบบอาบแล้วมันก็ต้องทำหน้าหล่อด้วยทำหน้าแบบเซ็กซี่ไปในตัวอันนี้คือพุ่งกับเขาได้เล็กมากโอ้โหตอนที่ถ่ายบนผามันหนาวมากจนไอ้เหมือนลูกไก่อะคือทุกคนเอาผ้านวมมาห่มประมาณ 4-5 ผืนให้ตัวไอ้นะแล้วก็เอาไฟแบบไฟแรงๆเงี้ยค่ะส่องมาที่ตัวเพื่อให้แบบเราอุ่นขึ้นแต่พอถึงเวลาเข้าซีนจริงๆตอนถ่าย close up นี่หน้าแบบ acting ข้างล่างนี่แบบสั่นไม่ไหวแล้วอันนี้ผมจำมากเลยผมจำแล้วผมคิดว่าผมจะจำไปจนตายด้วยโลเคชั่นที่เป็นบ้านครูเทียนโอ้โหบ้านครูเทียนนะผมบอกเลยว่าทรหดจริงๆเป็นเทพเพอร์ซิอุสเลยน้ำดินมาหมดโอ้โหคุณผู้ชมอย่างบ้านที่คุณเห็นนะผมบอกไว้เลยนะคือเป็นการทุ่มทุนสร้างมากเพราะว่าเราเนี่ยต้องแบบว่าสร้างมาใหม่เลยมันไม่ได้สบายตรงที่เราไม่ได้สามารถเซตแบบว่าเพิงพักหรือว่าอะไรเงี้ยคือทุกอย่างคือเรียวแบบจริงๆทั้งนั้นตอนที่ขึ้นไปเซตอะทีมงานชุดหนึ่งอะต้องขึ้นไปเซตก่อน3 อาทิตย์ที่เขาอยู่อะฟ้าเปิดพระอาทิตย์ออกทุกวันคือแบบแสงสวยถ่ายรูปมาอัปเดตทุกวันนี้แสงเป็นอย่างนี้นะวันแรกที่เราขึ้นไปถ่ายทำปุ๊บฝนตกแล้วไม่ตกธรรมดาคือตก5 วันรวดไม่ว่ายังไงเราถอยไม่ได้แล้วเราต้องขึ้นไปถ่ายทำเพราะฉะนั้นไม่ว่าฝนตกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นต้องถ่ายทำเราก็จะเดินหน้าลุยไปซีนนี้แล้วไม่ต้องพูดแล้วครับวางแล้วเป็นดินเลยครับเขาถ่ายอยู่ครับทุกคนเขาถ่ายอยู่แอคชั่นเขาต่างคิดว่าทุกคนจะได้สัมผัสบรรยากาศที่ไม่เคยได้เห็นในซีรีส์เรื่องไหนมาก่อนด้วยสถานที่ที่เราไปถ่ายทำบรรยากาศโดยรอบที่เราไปถ่ายทำภาพที่ออกมามันสวยมากๆคือเป็นเรื่องแรกที่ผมคิดว่าผมตั้งใจทำงานมากที่สุดแล้วนะมันคุ้มครับมันคุ้มที่เหนื่อยแต่อยากให้คุ้มไปกว่านี้คืออยากให้ทุกคนได้ติดตามไป
ตั้งแต่ซีรีส์ออนอยากให้ทุกคนติดตามจนจบ เอาจริงๆคือใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องความรักอะผมคิดว่าเรื่องเนี้ยจะตอบโจทย์ทุกๆคนมากเลยฮะ มันเป็นความรักของคนสองคนครับ มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ความรักมันไม่จำกัดอะไรเลย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้มากๆเลย ที่ผมแบบประทับใจกับมันคือการที่คนคนหนึงได้โอกาสการกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่าหลาย ๆ องค์ประกอบเนี่ยมันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้น่าจะเป็นซีรีส์ที่สร้างความสุขให้คนดูในช่วงที่เอาล่ะเรากำลังมีความเครียดกับหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างนี้อยู่นะครับยังไงก็ฝากรับชมลองเปิดใจดูซีรีส์เรื่องนี้ที่พวกเราตั้งใจอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการได้รับชมนิทานพันดาวครับ ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผันไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจกี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจฉันอยู่ใกล้เธอ สามารถรับชมนิทานพันดาวนะครับทุกวันศุกร์เวลา 20:30 ที่ GMM25 ครับผม แล้วก็รับชมได้อีกที่นะครับบนไลน์ทีวีครับ 4:30 เริ่มเป็นตอนแรกวันที่ 29 มกราคมนี้ครับ ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน